ผยนาทีน้องปีใหม่ร้องเพลงวันเกิดให้พ่อสงกรานต์มีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้ได้เห็นกันอีกแล้วค่ะสำหรับคู่พ่อลูกยังสงกรานต์เตชนรงค์กับลูกสาวสุดที่รักน้องปีใหม่กับโมเมนต์ล่าสุดที่พ่อลูกได้มาเจอกันกับวันพิเศษที่ลูกสาวนั้นมาฉลองวันเกิดพ่อและโมเมนต์น่ารักที่น้องปีใหม่นั้นเป็นคนร้องเพลงแฮปปี้เบิร์ธเดย์ให้พ่อสงกรานต์ลูกสาวอารมณ์ดีร้องไปคำไปน้องพ่อบอกว่าพ่ออยากกินเค้กแล้วลูกสาวก็ร้องเพลงแบบเร็วๆตัดจบเพลงไปเลยแถมยังแย่งพ่อเป่าเค้กวันเกิดเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักที่เห็นพ่อลูกอยู่ด้วยกันและบอกว่านอกจากคนเข้ามาคอมเมนต์ช่วยอวยพรวันเกิดสงกรานต์แล้วดูเหมือนว่าคนนั้นจะไม่ได้โฟกัสแค่ความรักความอบอุ่นของพ่อลูกแต่ยิ่งชมว่าน้องปีใหม่นั้นยิ่งโตไปยิ่งสวยค่ะ